สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ Top News Talk อยู่กับดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ผบตรตามเดิมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคำถามตัวใหญ่ๆก็คือจากศึกศรีกากีที่เกิดขึ้นแล้วบิ๊กโจ๊กนั่นก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจะได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือไม่ความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กณตอนนี้ราวกับว่ากำลังดับเครื่องชนทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะเราจะค่อยๆไล่เลียงและวิเคราะห์ถอดรหัสไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้จะคุยกับหนึ่งในกตรผู้ทรงคุณวุฒินะคะต้อนรับพลตำรวจเอกอังสนานนท์ค่ะอยู่กับดิฉันแล้วนะคะท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณอุบลรัตน์ครับรู้สึกว่าประเด็นเรื่องของศึกศรีกากีในมุมของท่านรองเอกมองว่าตอนนี้มันจบจริงๆหรือยังคะคงอ้างอิงที่ท่านอาจารย์วิษณุได้กรุณาให้สัมภาษณ์มันอาจจะเรียบนะครับแต่ยังไม่ร้อย ก็ยังมีประเด็นหลายประเด็นซึ่งณเวลานี้ก็ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนอาจจะมีความรู้สึกมันกลับมาระอุครุกุ่นอีกขั้นเหมือนจะอีลงตุงนังมากๆก็เรียนนะมันก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีการอะไรพิจารณาวินิจฉัยเรื่องในส่วนที่เกี่ยวข้องตอนนี้รู้สึกจะเป็นน้ำหนักมาทางด้านท่านรองสุรเชษฐ์จากกรณีเรื่องคำสั่งให้ออกจากราชการค่ะครับในมุมของท่านรองเอกคิดว่าบิ๊กโจ๊กจะได้กลับมารับราชการตามเดิมไหมคะผมเรียนอย่างนี้นะครับคือเงื่อนไขสำคัญมันอยู่ที่เรื่องแรกที่ท่านโดนคำสั่งให้ออกนะครับซึ่งคำสั่งนี้ก็ยังคาอยู่เพราะฉะนั้นก็แน่นอนกระบวนการในเรื่องคำสั่งที่จะยกเลิกเปลี่ยนแปลงแก้ไขเนี่ยณเวลานี้ถ้าตามในแนวทางที่ควรจะเป็นเพราะว่าหลังจากที่ท่านรองสุรเชษฐ์ถูกคำสั่งให้ออกจากราชการนะครับท่านได้ยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมซึ่งตามกฎหมายให้เป็นองค์กรกลางมีอำนาจวินิจฉัยในกรณีที่ท่านรองสุรเชษฐ์อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวแล้วก็การวินิจฉัยของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยจะผูกพันถือว่าเป็นที่สุดนะครับผมยกตัวอย่างถ้าวินิจฉัยเป็นคุณกับท่านนะครับก็สามารถสั่งท่านกลับเข้ามารับราชการทันทีสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไปอุทธรณ์ฎีกาโต้แย้งไม่ได้เลยนะครับก็ถือว่าคำวินิจฉัยเป็นที่สุดแต่ถ้าหากคำวินิจฉัยไม่เป็นคุณกับท่านหมายถึงพิจารณาและวินิจฉัยว่าคำสั่งที่ออกนี่ชอบด้วยกฎหมายแล้วเนี่ยก็ยังให้สิทธิ์ท่านนะครับให้สิทธิ์ท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยไปฟ้องศาลปกครองสูงสุดสังเกตนะครับไม่ใช่ไปฟ้องศาลปกครองธรรมดานะครับไปฟ้องศาลปกครองสูงสุดนี่เป็นกระบวนการตามกฎหมายที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้เท่าที่มันจะเป็นประเด็นที่สังคมจับตาดูอยู่มันก็เป็นกรณีที่นอกจากที่ท่านได้ดำเนินการตามขั้นตอนในส่วนนั้นท่านก็ยังได้ยื่นเรื่องต่อท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตร.เพื่อให้ใช้อำนาจนะครับกตร.พิจารณาสั่งการให้เพิกถอนคำสั่งแต่คนเพิกถอนจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่กตร.นะฮะกตร.ไม่ใช่เป็นผู้กำกับกตร.เป็นองค์กรกลางที่บริหารจัดการมีอำนาจหน้าที่ที่สามารถที่จะสั่งการให้ตร.คือพบตร.เนี่ยที่จะใช้อำนาจสั่งการอะไรซึ่งตรงนี้ตอนนี้มันมีประเด็นเพราะว่าคุณอุบลรัตน์คงทราบนะครับท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยก็อ้างอิงในครั้งแรกที่ท่านอาจารย์วิษณุได้แถลงข่าวว่าคำสั่งไม่ชอบเพราะกฤษฎีกามีความเห็นมาแต่ณเวลานี้ผมอยากจะอัปเดตเพราะว่ามีความเห็นจากอาจารย์วิษณุในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยท่านก็พูดนะครับผมจับประเด็นได้ชัดเจนเข้าใจนะก็สรุปทั้งหมดเนี่ยความเห็นของกฤษฎีกาที่มีมาดังกล่าวนะครับหรือมติของอนุกตร.ว่าด้วยวินัยที่กตร.ได้มีมติให้ไปศึกษาแล้วก็เสนอแนวทางเพื่อมาให้กตร.พิจารณาในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแต่ความเห็นท้ายที่สุดแล้วก็ตรงอย่างที่ผมได้เรียนก็คือก็คงจะต้องรอคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมวินิจฉัยถึงจะเป็นที่สุดแล้วก็ผูกพันต่อคู่กรณีที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับแล้วความเห็นของกฤษฎีกามันไม่ผูกพันตามกฎหมายเหรอคะท่านรองเอกท่านยืนยันนะครับณเวลานี้ผมก็ต้องฟังนะครับท่านอาจารย์วิษณุต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของผลของบันทึกหารือกฤษฎีกาอย่างดีท่านบอกมาชัดเจนว่าเป็นเพียงความเห็นท่านไม่ใช่การวินิจฉัยชี้ขาด
ความเห็นของอนุคณะกรรมการตรวจสอบก็ไม่ใช่ข้อวินิจฉัยชี้ขาดเพราะทุกอย่างเนี่ยเป็นเพียงความเห็นก็คือสรุปมันต้องให้คนที่มีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดตามกฎหมายที่กำหนดก็คือทางคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมซึ่งโดยส่วนตัวผมก็เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับก็คือต้องรอกปคตรซึ่งจริงๆก็เป็นช่องทางที่ท่านรองสุรเชษฐ์เองเคยไปร้องเอาไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วท่านใช้สิทธิ์ไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับครับแล้วการประชุมกตรพรุ่งนี้ที่ฉันเข้าใจว่าการประชุมกตรพรุ่งนี้จะมีวาระการพิจารณาด้วยว่าคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการมันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่ามีครับเนื่องจากว่าอย่างที่ได้เรียนให้ทราบท่านรองสุรเชษฐ์จริงๆแล้วท่านยื่นหลายทางเลยค่ะยื่นทางนายกในฐานะนายกรัฐมนตรีนี่ยื่นนายกในฐานะประธานกตรประเด็นพวกนี้ก็คงจะต้องมีการพิจารณาอย่างที่ได้เรียนนะครับว่าเมื่อเขาเสนอมากตรรับไว้พิจารณาแล้วก็คงจะดูนะครับที่ผมเรียนเบื้องต้นที่อนุวินัยมีความเห็นอะไรมาเนี่ยก็มาประกอบซึ่งคาดเดาว่าก็การพิจารณาของกตรเนี่ยก็ออกถ้าจะมองดูนะเบื้องต้นณเวลานี้นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแบบพิจารณาเห็นชอบตามอนุวินัยที่เสนอมานะครับก็คือคำสั่งชอบแล้วก็แจ้งไปแล้วก็รอฟังผลของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมแต่ถ้าสมมุติว่าวินิจฉัยตามแนวทางเดิมที่อาจารย์วิษณุเคยให้ความเห็นไว้ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงไปอัปเดตล่าสุดแล้วก็เป็นแค่ความเห็นก็คงจะไม่สามารถที่จะไปลบล้างแนวทางที่จะเกิดจากการวินิจฉัยของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมต่อไปท่านรองเอกคิดว่ามีโอกาสไหมคะที่การประชุมกตรชุดใหญ่พรุ่งนี้จะแทงสวนกับอนุกตรวินัยที่บอกว่าคำสั่งชอบแล้วอันนี้คาดเดาไม่ได้เลยนะเพราะตอนนี้ผมก็เพิ่งได้รับติดต่อประสานงานนะครับจากกรณีที่ท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยท่านไปฟ้องท่านวินัยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะคัดค้านผมในฐานะที่เป็นกตรที่เข้าร่วมประชุมโดยท่านมีความเห็นว่าผมได้ไปออกสื่อแสดงความคิดเห็นในอะไรต่างๆเนี่ยเป็นปริปักษ์กับท่านซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องไปชี้แจงกันว่าผมยังสามารถเข้าไปแสดงความคิดความเห็นได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นไปตามข้อบังคับของการประชุมงั้นแปลว่าการประชุมกตรพรุ่งนี้ท่านรองเอกต้องเข้าด้วยไหมคะจริงๆแล้วผมได้รับการเชิญเข้าประชุมในฐานะกรรมการกตรอยู่แล้วเป็นประจำนะครับแต่ว่าณเวลานี้ฝ่ายเลขาแจ้งมาว่าเนี่ยท่านรองสุเชษฐ์มีคำคัดค้านอย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะครับโดยกล่าวอ้างว่าการที่ผมได้ไปออกสื่อให้สัมภาษณ์หรือแม้กระทั่งเหมือนที่มาออกรายการกูอุบลรัตน์ในวันนี้เนี่ยคือให้ความเห็นไปในทำนองที่ไม่เป็นคุยกับท่านเอาอย่างนี้ดีกว่าผมยังไม่เห็นหนังสือนะฮะแต่ก็ต้องเรียนนะเพราะว่ายกตัวอย่างเนี่ยมันมีประเด็นที่ตั้งแต่มีกรณีของสองท่านเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องข้อกฎหมายเรื่องการทำเข้าใจมาตรา131 120หรือแม้กระทั่งเนี่ยเรื่องล่าสุดนะฮะสถานะของท่านรองสุรเชษฐ์นะครับท่านยังยืนยันว่าตัวท่านเองยังเป็นรองผบตรอยู่รู้สึกจะถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานมีการสัมภาษณ์ว่าท่านมีการประชุมกตรแต่ท่านไม่อยากเข้าอะไรเนี่ยซึ่งตรงนี้มันก็เป็นประเด็นผมก็ตอบเรียนยืนยันนะครับคุณบุญรัตน์ไม่ได้ตอบด้วยความเห็นหรือว่าให้เป็นโทษให้เกิดความเสียหายกับท่านผมก็ยืนยันว่าการที่ให้ท่านออกตามมาตรา131ณเวลานี้จากคำสั่งฐานคำสั่งดังกล่าวเนี่ยกฎหมายก็กำหนดให้มีผลในเรื่อง2เรื่องแรกที่เราพูดแล้วก็ถกเถียงกันอยู่จนเป็นประเด็นไปสู่การหารือในคณะกรรมการกฤษฎีกาว่าจะต้องกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งหรือไม่นะครับแล้วก็เมื่อไหร่ซึ่งคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ตอบมาแถมยังมีข้อสังเกตมาให้ในเรื่องของว่าคำสั่งไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดกันคือสถานภาพท่านยังเป็นตำรวจอยู่หรือไม่นะครับซึ่งจริงแล้วกฎหมายนี่กำหนดไว้ในมาตรา133ในวงเล็บ4เนี่ยโดยกำหนดว่าการให้ออกจากราชการเนี่ยกรณีการให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพราะฉะนั้นนะครับณเวลานี้ตั้งแต่วันที่18เนี่ยต้องเรียนคุณวรรัตน์เป็นวิธีการปฏิบัตินะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือของหน่วยราชการถ้ามีคำสั่งให้ออกเนี่ยเขาก็ต้องแจ้งไปเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้จ่ายเงินเดือนก็โดยข้อเท็จจริงนะเวลาเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วผู้การการเงินกองการเงินไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้กับท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยตั้งแต่วันที่18ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าแล้วกตรไม่ได้เชิญท่านนะครับไม่ใช่ว่าท่านคิดว่าท่านเป็นรองผบ.โดยจะมาเดินเข้าประชุมอะไรเนี่ยไม่ได้
นะครับมันผิดกฎหมาย ค่ะ ซึ่งอันนี้ผมก็ขอยืนยันอย่างเนี้ยลักษณะการที่ให้ผมให้สัมภาษณ์อย่างนี้ผมก็ต้องตอบในข้อกฎหมาย เพราะว่ามันก็ยังเป็นที่สงสัยเคลือบแคลงคุณอุบลรัตน์คงเห็นนะเพราะท่านเป็นผู้ให้สัมภาษณ์เองว่าเนี่ยมีประชุมกรแต่ท่านไม่แน่ใจท่านบอกท่านไม่อยากเข้าคือท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆในการประชุมกตรเนี่ยตนก็เข้าประชุมได้แต่ให้เกียรติเพราะตอนนี้ยังมีสถานะเป็นรองผบตรอยู่เพียงแต่ว่าตนไม่ให้เข้าเพราะให้เกียรติแค่นั้นเองครับอันนี้ก็เป็นประเด็นผมก็ได้เรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับเพราะว่าก็ไม่รู้จะไปเอาอะไรใครมาวินิจฉัยมันเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจได้เพราะแม้กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังสับสนเองนะวันตอนที่ออกก็มีชื่อเอาชื่อท่านออกจากเว็บไซต์ใช่ไหมฮะใช่แต่ตอนนี้กลับมาแล้วนะตอนนี้ก็กลับซึ่งตรงนี้ฮะผมก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะมันจึงสับสนผู้บังคับบัญชาอาจจะไม่ได้อ่านกฎหมายไม่ได้เข้าใจอย่างชัดเจนแล้วก็อาจจะคือต้องเรียนนะว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างเฉพาะเจาะจงสำหรับผู้ที่ทำงานมีประสบการณ์ในด้านนี้จริงๆผมที่มาเรียนตรงนี้ไม่ใช่เป็นความเห็นผมนะครับผมได้สอบทานกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบด้านนี้โดยตรงประเด็นหลักที่ผมจับในเรื่องว่ายังเป็นตำรวจอยู่หรือไม่ก็คือดูว่ารับได้เงินเดือนหรือไม่นะโอเคมีประเด็นถามต่อแล้วยังไม่มีการโปรดเกล้ายังไม่มีการกราบทูลโปรดเกล้าเนี่ยก็เรียนได้อย่างดังนี้นะครับว่าในขบวนการที่กราบบังคมทูลโปรดเกล้าเนี่ยมันเป็นขั้นตอนเหมือนงานธุรการนะครับว่าตอนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยระดับรองผบตรเนี่ยตอนแต่งตั้งนี่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเพราะฉะนั้นถึงจะทั้งพ้นจากตำแหน่งถึงแม้ว่าจะเป็นการพ้นจากตำแหน่งชั่วคราวก็จะต้องมีการกราบบังทูลเพื่อโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งและถ้าเมื่อกราบบังทูลสมมติกราบบังคมทูลวันนี้นะอย่างตอนนี้ยังไม่มีการกราบบังคมทูลถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นแล้วสมมติว่าให้ท่านพ้นจากตำแหน่งนี้ตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยกราบบังคมทูลวันนี้เนี่ยแต่ผลจะย้อนหลังไปจนถึงวันที่18นะฮะซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเทคนิคของการบริหารราชการขั้นตอนตามกฎหมายก็จะเห็นว่ารู้สึกก็ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควรสำหรับการที่จะทำความเข้าใจมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ